บีมเดี๋ยวยกน้ำเนี่ยไปไว้ในครัวให้หน่อยแม่คะหนูท้องอยู่นะน้ำนี่หนักมากเลยนะคะแม่ฉันบอกให้แกยกแกก็ยกสิของเผ็ดฉันบอกให้กินของเปรี้ยวเยอะๆไงรีบโทรบอกเล็กเลยให้ซื้อของเปรี้ยวมาเยอะๆคลอดออกมาจะได้เป็นลูกชายไงแม่ลูกหนูยังไม่ทันได้คลอดออกมาเลยนะอันนี้อาหารเผ็ดๆที่คุณอยากกินอะไรแม่ให้ซื้อของเปรี้ยวทำไมซื้อของเผ็ดเปรี้ยวได้ผู้ชายเผ็ดได้ผู้หญิงแกลืมไปแล้วเหรอว่าบ้านเราถือจริงด้วยแม่อย่าบอกนะว่าโอ๊ยได้ลูกผู้หญิงแน่ๆเลยบีมคุณต้องได้ลูกชายนะเข้าใจไหมพอได้แล้วคนหนึ่งก็เป็นพ่อของเด็กคนหนึ่งก็เป็นย่าของเด็กพวกคุณพูดถึงเด็กที่ยังไม่ได้คลอดแบบนี้ได้ยังไงอีกอย่างหรือว่าพวกคุณไม่ได้เรียนหนังสือมาจะเป็นชายหรือหญิงฉันกำหนดเองได้หรือไงนางบีมฉีดไม่ดีแล้วพี่เล็กทำไมน้ำหกเลอะเธอแบบนี้พี่ไปเอาไม้ถูพื้นมาถูให้หน่อยนะเดี๋ยวบีมจะออกไปซื้อของแกถูเสร็จก็ค่อยออกไปสิบีมแค่ถูพื้นแค่นี้คุณทำเองไม่ได้เหรออีกอย่างจะซื้อของอะไรนักหนาอีกไม่นานลูกเราก็จะคลอดแล้วนะต้องช่วยกันประหยัดเงินแต่ของที่บีมจะซื้อก็เกี่ยวกับลูกทั้งนั้นเลยนะต้องบำรุงครรภ์ซะหน่อยลูกจะได้แข็งแรงดูสิเมียที่แกเลือกเป็นไงล่ะขี้เกียจยังไม่พอยังหาเงินไม่เป็นอีกเห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียแม่แม่ปวดเอวอยู่ไม่ใช่เหรอแม่ไม่ต้องถูหรอกเดี๋ยวบีมกลับมาแล้วค่อยให้บีมถูท้องแค่4เดือนจะร้องอะไรนักหนาตาบอดเลยไงเห็นน้ำทำไมไม่จักระวังใช่ด้วยโถ่แพ้อีกละแม่เลือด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 แม่ต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลโทรไหมนะเ
เป็นไงล่ะหาเรื่องใส่ตัวแค่คุณถูพื้นก่อนออกจากบ้านมันยากมากเหรอสะใจคุณหรือยังคุณคงอยากให้ผลออกมาเป็นแบบนี้สินะแทงได้ก็ดีวันๆน่ะกินแต่ของเผ็ดคงได้ลูกสาวแน่ๆฉันอยากได้หลานชายมากกว่าโอเคใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปออกไปออกไปเซ็นซะบีมนี่หมายความว่าไงเดี๋ยวนี้ปิดกล้าค่ะแข่งแล้วหรอแกหุบปากเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันไม่รับประกันหรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างลูกฉันก็ไม่มีแล้วฉันไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่บ้านหลังนี้ต่อเป็นเพราะฉันเลือกแต่งงานกับคนผิดตั้งแต่แรกฉันได้ใช้ช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของฉันอยู่ในบ้านหลังนี้แต่กลับต้องแลกมาด้วยบทเรียนราคาแพงแกพูดเรื่องนี้ใครฟังอยากหย่าก็รีบหย่าไปซะแล้วอย่าได้คิดกลับมาที่นี่อีกละไปเซ็นเลยลูกเดี๋ยวแม่หาผู้หญิงให้ใหม่ผู้หญิงเยอะแยะไปชีวิตนี้สิ่งที่ฉันเสียใจมากที่สุดในชีวิตก็คือการได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพวกคุณไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนๆขออย่าให้ได้เกิดมาเจอพวกคุณอีกเลยฉันจะอโหสิกรรมและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะ